สวัสดีครับผมใน GB ในที่สุด PoE 2.0.4ก็มากันแล้วนะทุกคน แล้วก็มาพร้อมกับตัวใหม่อย่างดูอิดด้วย แอบนึกถึงวันวานใน Diablo 2อยู่เหมือนกันนะ ส่วนทีลิส0.4ในคลิปนี้นะต้องออกตัวก่อนว่านะครับ เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น เอาเป็นว่ากดไลค์ก็แชร์กดติดตามแล้วไปดูกันเลยครับ เริ่มจากตัวตึงติดลมบน 0.3 กับ Lich กันก่อนเลยสำหรับเบื้องต้นผมให้นางอยู่ A ก่อนนะ ไว้เจอบิวโกงบิวปังแล้วก็ค่อยขึ้นไปเอสตอนนั้นก็ยังไม่ใส่ครับผมตัวที่2 Witch Hunter เห็นว่าลีกนี้ได้บัฟมานี่ สบายแล้วคืออย่างน้อยเนี่ยก็ถือกว่าตอน 0.3 แน่นอนส่วนก็เป็นลัง A ครับผมส่วนคนไหนสนใจนะครับลองพวกบิวระเบิดโอเคอยู่นะ เล่นเป็นสตาร์เตอร์ลีกได้ด้วยต่อไปไททันชีวิตวอริเออร์ลีกนี้ก็ยังไปได้ดีอยู่ โดยจะเน้นไปทางอัสเตอร์ช็อคมากขึ้นสำหรับไททันคนไหนเบื่อตีไกลซัมมอนมินเนี่ยนเวทมนต์เนี่ยก็แวะมาเล่นวอริเออร์กันได้ โดยเฉพาะไททันเพราะว่าสามารถเล่นเป็นสตาร์เตอร์ลีกได้เลย ส่วนแท็กติกเชียนเนี่ยสั้นๆแต่ผมไม่เล็กแต่ไม่พูดเยอะก็คือลังบีส่วนตัวผมมองว่าลีกนี้ลองเปิดใจไปเล่นวิชชันเตอร์กันดู อาจจะเจอทางที่ดีกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะ เล่นได้เหมือนกันครับแท็กติกเชียนบิลที่แนะนำก็บิลระเบิดไม่ต่างจากวิชชันเตอร์ครับใช่พูดถึงแท็กติกเชียนเป็นแล้วเนี่ยอีกหนึ่งคลาสที่น่าเห็นใจก็คือวอลบิงเกอร์เพราะว่าความน่าเล่นเนี่ยไปอยู่ที่ไททันซะหมดคือปกติเนี่ยคลาสนี้คนก็เล่นน้อยอยู่แล้วนะเดี๋ยวมันจะยิ่งค่อนข้างน้อยลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาเถอะเราไปดูคลาสใหม่แก่กล่องของลีกนี้กันกับ Oracle กันดีกว่าพูดตรงๆว่ามีทุกความเป็นไปได้จริงๆสำหรับดูอิทผมเองก็ยังฟันธงให้ไม่ได้ว่ามันควรจะอยู่แรงอะไรดีต้องรอให้ผู้เล่นเล่นไปก่อนนะครับสักอาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยจะได้รู้ว่าแกะกล่องออกมาแล้วคราวนี้เป็นยังไงแต่ที่แน่ๆครับก็อตเทียเดดไอเนี่ยก็ยังอยู่ S เหมือนเดิมแบบไม่สนลูกใครอ๋อใช่ลูกรักนี่หว่าลืมจริงอยู่ที่วินวอร์ดเนี่ยเป็นเพียงแค่ความฝันไปแล้วนะครับแต่ Critical Week เนี่ยที่เพิ่มจากเดิม5เป็น10เนี่ยมันก็ดูดีอยู่นะ Nice. แถมอาจจะดูดีกว่าเก่าด้วยซ้ำนะเดนไอสักอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับจริงๆต่อไปสมิธออฟคิดว่าปรับมาล่าสุดแล้วเป็นไงทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้าง คือพุทธาอุตส่าห์ใช้คำนี้เลยว่าปราบมันทั้งทีแต่ปัญหาหลังๆมันก็ยังมีคลาสที่สายดาเมจไม่ถูกใจสิ่งนี้อยู่ดี คนไหนชอบดาเมจเวอร์บางอลังการไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าชอบสายแทงยืนคุยกับบอสบอกเลยโอเคส่วนอเมซอนยอมรับว่าเป็นคลาสที่ดีแต่ว่าเป็นตัวที่สายฟรีเติมน้อยไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะสตาร์เตอร์บิลนี่ยิ่งไม่แนะนำครับผมต้องมีของมาประมาณหนึ่งนะถึงจะพอเล่นได้ดีฟาร์มได้ไม่แพ้เมตาคลาสอื่น ต่างกับแพทไฟเดอร์เราไม่ถึงฟ้าก็เหวแต่ว่าลีกนี้นี่ติดปีกสุดๆนะครับผม เล่นบัฟนี่ครับจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาสักขนาดนั้นก็ไม่แปลกเท่าไหร่ Wow. ที่เหลือก็แค่ไปประยุกต์ของสวมใส่นะครับแล้วก็คิดหรือว่าตามบิวดีซับบิวเพียงเท่านี้ก็ฟาร์มได้ชิวๆแล้ว ส่วนชาแมนก็ตามโมโ a เคิลแหละครับรอดูบิวอีกทีนะแต่ว่าท้ายคลิปมีสตาร์เตอร์บิวให้โอเคแล้วเราก็มาถึงคลาสที่เหมือนแลดูจะไร้ตัวตนนะครับใน PV 2กันกับ Chronomancer
บอกเลยว่าเป็นคลาสที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนสนุกมากบันเทิงฝุดๆและนั่นก็คือสิ่งที่ดีแล้วก็สวยงามที่สุดแล้วสำหรับนางในเกมนี้นะครับต่อไป Invoker PoE 2เนี่ยน้องๆ Dead Eye ก็ต้อง Invoker นี่แหละฟาร์มสบายเล่นได้ Easy แน่นอนนะครับซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับ Stormweaver ลีกนี้เพราะ Passive นางปรับมาดีขึ้นนะทั้ง Infusion นะครับแล้วก็ Recollection เนี่ยจนคิดว่าเฮ้ยอาจจะดึงคนจากบัตรเมจนะครับมาเล่น Stormweaver ในลีกนี้กันได้บ้างไม่มากก็น้อยแต่ก่อนจะไปบัตรเมจแวะมาที่ Infernal List กันสักนิดหนึ่งคนไหนที่เบื่อ List แล้วเนี่ยแนะนำนะครับว่าเกมนี้ยังมี Infernal List อยู่นะทุกคนสายมินเนี่ยนก็เล่นดีอยู่โอเคทีนี้มาถึงบัตรเมจก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นบัตรเมจเป็นประจำอยู่แล้วก็น่าจะรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าในที่สุดอัลตลุยก็โดนเนิร์ฟไปแล้วเรียบร้อยโรงเรียน GGG ฉะนั้นเบื้องต้นในคลิปนี้ก็ A ไปก่อนละกันไว้รอดูช่วงลีกเปิด2อาทิตย์แรกนะครับอาจจะขยับขึ้นไป S ก็ได้ใครจะรู้จริงไหมไม่เหมือนชายุล่าที่สถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้แย่ก็จริงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีอ่ะแต่ถ้าคิดว่าชายุล่าเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้วดีครับอันนี้ดีกว่าเจมลิง คือจะว่ายังไงดีอ่ะอารมณ์ประมาณแบบเบื่อเมตาแล้วแบบว่ามาสโลไลท์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งผิดกับ Ritual List เลยนะโอ้โหอันนี้ครับคานี้นี่แทบจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะครับในลีกนี้แต่เบื้องต้นผมก็ยืนพื้นไปที่ A ก่อนนะเพราะว่าเขาต้อง full option จัดเต็มเทพ True กันสักนิดนึงอะนะถึงจะพอไต่ขึ้นไปหวัดดีรูปรักสองคนนั้นได้โอเคขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับหรือแม้แต่คนที่กดสคิปมาก็ตามสำหรับสตาร์เตอร์บิวของดูอินในลีกนี้เนี่ยบิวแรกต้องพี่หมีไฟเลยที่เน้นใช้วอลแคนโนไปพร้อมกับสกิลสแลมอย่างฟิลลี่สแลมและถ้าอยากเคลียร์แบบให้มันลื่นไหลหน่อยก็ติดอินฟ r ร์โนคลายไปด้วยครับใส่ไปด้วยนะช่วยได้เยอะเลยครับคือใครเล่นสายมาชิดบ่อยๆก็น่าจะรู้กันดีอะเนาะโดยบิวพี่หมีไฟเนี่ยก็จะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่เบื่อรูปฟอร์มมนุษย์หรือว่าการเล่นโจมตีปกติที่ดูจำเจส่วนคลาสที่แนะนำสำหรับบิวนี้เนี่ยก็เอาตรงๆนะเล่นได้หมดถ้าสดชื่นเล่นไททันอย่างได้เลยอะคิดดูแต่ถ้าคนไหนเล่นออราเคิลผมก็บอกเลยว่าแพสซีฟนี้แอบเข้าขั้นโกงเพราะมันมีโหนดเพิ่มโอกาสการตายได้ทุกคนถึงเปอร์เซ็นต์มันจะดูน้อยก็จริงนะแต่ก็ดูสมเหตุสมผลครับส่วนอีกบิวสตาร์เตอร์แนะนำก็ต้องวูฟหรือหมาป่านี่แหละสำหรับบิวนี้เนี่ยจะออกไปทางมินเนี่ยนนิดนึงที่ยิ่งคอมโบสกิลเรียกน้องออกมาช่วยตีได้เยอะเท่าไหร่ดาเมจโดยรวมนะครับก็จะยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นฉะนั้นนะครับใครจะแหวกแนวไปเล่นบิวนี้คลาสอื่นอย่างลิชก็น่าจะดูบันเทิงดีแต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆนะต้อง Oracle เลยเพราะไอ้แพสซีฟเทพดีอันซีนเนี่ยแหละทุกคนทำเป็นเล่นไปเพิ่มโหนดใหม่ไปเป็น100เลยนะฮะเป็น100เหรอพี่ก็ดูดิ ส่วนแนวทางการเล่นเพิ่มเติมสำหรับบิวหมาป่านี้นะครับมินเนี่ยนโอเคสำคัญอยู่แต่ว่าการคอมโบสกิลทำดาเมจสูงสุดก็สำคัญไม่แพ้กันแถมดาเมจบิวนี้ยังเป็นน้ำแข็งด้วยนะดังนั้นเรื่องการฟาร์มแมปก็โอเคครับยังพอไปได้แต่ถ้าจะไปให้สุดจริงๆเนี่ยก็ต้องหาแหวนวงนี้มาใส่ด้วยชีวิตการฟาร์มคุณจะง่ายขึ้นทันตาเห็นเลยทีเดียว